มาแล้วครับไก่วางกุ้งขาวหนีพายุฝนโอ้โหมามืดน้ำนุ่นแต่จังนะหนูมีฟันน้ำขาวมาหนูน่ะที่เขื่อนอ่ะ มามืดเลยว้าวกลางเขามามืด ฝนขาวขับยาโลน่าดูวะ เรือไอ้วากุ้งวิ่งออกมาแล้วไหลรอดไหลเปล่าไหลไม่พอไหลอัดไหลแล้วไหลจังครับหนาวอะไรอ่ะไหนเอาได้ครับสองคนของหลานอันนี้แต่ตาปดกังเจ้าเลยเดี๋ยวพัดเพชรทำเบียวเรากังพัดเพชรเนี่ย หัวมาอีกหลายลำเลยหายเป็นเท่าแล้วครับ3 ลำ ไปวางกุ้งครับแกงวางกุ้งขาวโอ้ยฝาลงแล้วกลับไปวางต่อเมื่อกี้มาเหมือนเลยครับยังคุ้มกำอยู่เลยไอ้พายุฝนนะฝนทั้งลมเอาไปแล้ว